ไมโอซิสคือการแบ่งเซลล์เพศแบ่ง1ครั้งได้4เซลล์โครโมโซมลดลงจาก2 N ไมโอซิส I ลดจำนวนโครโมโซม1 Prophase I โครมาตินเป็นโครโมโซมสลายเยื่อหุ้มนิวเคลียสเกิดซินัปซิสและ crossing over 2 Metaphase I โครโมโซมคู่เหมือนเรียงตัวกลางเซลล์3 Telophase I โครโมโซมคู่แยกไปคนละขั้ว4 Telophase I สร้างเยื่อหุ้มใหม่แบ่งไซโตพลาซึมได้2เซลล์ N ไมโอซิส 2 คล้ายมิโทซิส1 Prophase 2 โครโมโซมปรากฏอีกครั้ง2 Metaphase 2 เรียงตัวกลางเซลล์3 Telophase 2 โครมาทิดแยกออกจากกัน4 Telophase 2 ได้เซลล์ลูก4เซลล์แต่ละเซลล์มี N โครโมโซม